ไม่สงสัยกันไหมครับว่า MBTI เนี่ยมีต้นกำเนิดยังไงที่มาของ MBTI ครับมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคบุกเบิกของวงการจิตวิเคราะห์เลยตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่19ถึงต้นคริสตศตวรรษที่20และเป็นยุคที่มีนักจิตวิทยาคนสำคัญถึง3คนเลยครับเริ่มต้นที่ปี1900นักจิตวิทยาที่ชื่อว่าซิกมันฟรอยด์เนี่ยหรือในวงการวิชาการเนี่ยขนานนามให้เขาเป็นบิดาของวงการจิตวิเคราะห์เลยนะเขาวางรากฐานด้วยแนวคิดว่าจิตใจมนุษย์เนี่ยมีแรงขับหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแรงขับทางเพศแรงขับที่เรายังไม่รู้ตัวในจิตใต้สำนึกรวมไปถึงทฤษฎีที่ว่าการถูกปิดกั้นในตอนเด็กส่งผลต่อตอนโตยังไงแต่ผมคงไม่ลงลึกมากนะเพราะมันไม่ใช่คอนเทนต์หลักของคลิปนี้ครับแต่นี่แหละครับคือการเปิดโลกจิตวิเคราะห์ยุคนั้นเลยต่อมาในปี1912เพื่อนร่วมสำนักของเขาอย่างอัลเฟรด แอดเลอร์เสนอแนวคิดที่ต่างออกไปครับแอดเลอร์มองว่ามนุษย์เนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกด้อยค่าและความพยายามเอาชนะสิ่งนั้นอย่างเช่นว่าถ้าเราเป็นคนอ่อนแอเนี่ย เราอาจจะพยายามเอาชนะมันด้วยการไปออกกำลังกายชกมวยหรือเอาอย่างอื่นมาแทนที่ครับเช่นความฉลาดแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็จะกลายเป็นปมด้อยไปเลยครับจากภาพรวมที่ผมสรุปให้ฟังเนี่ยเขาจึงแยกตัวไปตั้งแนวคิด Individual Psychology แต่แน่นอนว่าผมคงต้องข้ามไปก่อนนะครับเพราะมันไม่ใช่คอนเทนต์หลักของคลิปนี้และต่อมาครับในปี1921นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของ MBTI เพราะนักจิตวิทยาคนสำคัญอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาร์ลจุงซึ่งคาร์ลจุงเนี่ยเดิมเป็นลูกศิษย์ของฟรอยด์นะ แต่เขาคิดต่างออกไปครับจงสนใจวิธีที่คนมองโลกและตัดสินใจแตกต่างกันจึงเขียนหนังสือชื่อ Psychological Types ซึ่งถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในวงการเลยนะในหนังสือนี้จะมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งมากมายแต่ผมก็จะพูดถึงแค่เรื่องที่ว่ายุงกำหนดฟังก์ชันทางจิต8แบบโดยแบ่งเป็นท่าทีทางจิต attitude และกระบวนการคิด function ท่าทางทางจิตหรือว่า attitude เนี่ยแบ่งเป็น introvert กับ extrovert ครับเริ่มคุ้นกันแล้วใช่ไหมครับ เราจะไม่แบ่งเหมือนกับสมัยนี้นะตรงที่ว่าสมัยนี้เนี่ย introvert คือพวกที่รับพลังงานจากการอยู่คนเดียว extrovert คือรับพลังงานจากการอยู่กับผู้คนใช่ไหมแต่ตามคาร์ลจุงบอกเนี่ย introvert เนี่ยคือพวกที่อคติต่ออ็อบเจกต์ภายนอกครับซึ่งอ็อบเจกต์เนี่ยคือเป็นได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของแนวคิดหรือแม้แต่กิจกรรมก็ได้นะที่เป็นของภายนอกอะนะครับซึ่ง extrovert เนี่ยก็แน่นอนครับว่าตรงกันข้ามกัน คือเป็นคนที่ไม่อคติต่ออ็อบเจกต์ภายนอกนั่นเองซึ่งต่างกันตรงนี้ครับแต่เดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกกันคลิปหน้าๆแล้วกันเนาะและจุงนี่เองแหละครับที่เป็นคนเอาทฤษฎี introvert หรือ extrovert เนี่ยมาทำให้มันมีนิยามมากขึ้นเนาะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการพูดถึง introvert หรือ extrovert มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการนิยามอย่างชัดเจนเนาะและกระบวนการคิดฟังก์ชันมี4อันคือ thinking feeling sensing และ intuition ครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าใครศึกษา MBTI นะครับก็จะคุ้นๆหูกันบ้างเนาะซึ่งเมื่อนำท่าทีทางจิตกับกระบวนการคิดมารวมกันเนี่ย ก็จะได้เป็น8ฟังก์ชันครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว้าวสำหรับสายปรัชญามากเลยนะเพราะว่าเน้นที่กระบวนการทางจิตไม่ใช่เชิงพฤติกรรมครับแต่ในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่เท่าฟรอยด์เนาะเพราะว่าฟรอยด์เนี่ยวัดทางพฤติกรรมได้มากกว่าครับและนี่แหละครับคือจุดตั้งต้นของแนวคิด MBTI ต่อมา MBTI กลับมาบูมในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ช่วงปี1939ถึง1945เนื่องจากผู้ชายเนี่ยต้องออกไปรบและผู้หญิงต้องเข้ามาทำงานแทนนี่คือจังหวะที่2แม่ลูกแคทเธอรีนบิชและอิซาเบลไมเยอร์ส เข้ามาพัฒนาเครื่องมือคัดคนให้เหมาะสมกับงาน และพวกเธอต้องการให้มันเข้าใจง่ายเลยเปลี่ยนจากฟังก์ชัน8ตัวเป็นตัวอักษร4คู่กลายเป็น MBTI 16 Type และจากที่นั้นกระบวนการทางจิตเนี่ยกลายเป็นชี้ความชอบซะงั้นครับจนในช่วงที่ MBTI บูมที่สุดครับคือราวปี 2013เป็นต้นมาโดยบริษัท Nerdist Analytics เนี่ยมีการดัดแปลง MBTI ครับเพื่อหลบหลีกลิขสิทธิ์อันนี้เขาพูดกันนะครับเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์โดยปรับแบบทดสอบให้ใช้ง่ายสนุก และเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง แต่ต้องเน้นว่านี่ไม่ใช่เวอร์ชันทางการของ MBTI จาก The Myers-Briggs Company และไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานงานวิจัยที่เข้มข้นแบบเครื่องมือจิตวิทยาทางการเนาะและเนื่องจากเขาต้องหลบลิขสิทธิ์ครับเขาจึงต้องคิดอะไรที่แตกต่างจากเดิม เช่น การเพิ่มขีด A ขีด T หรือว่า Assistive กับ Turbulent โดยอิงแนวคิดจาก Neuroticism จาก Big Five รวมไปถึงการสร้างบ้านสีและการ์ตูน Type ให้ดูน่ารักเข้าถึงง่าย ผลคือ NVIDIA เนี่ยระเบิดความนิยมทั้งในกลุ่มที่ศึกษาและกลุ่มที่เล่นแบบสนุกๆเนาะอย่างไรก็ดีครับ MBTI แบบ 16 Personalities ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องความแม่นยำและความน่าเชื่อถือเชิงวิชาการนะและด้วยความแม่นยำมันลดลงครับเลยเกิดกระแสดึง Cognitive Function ของจุงกลับมาใช้อีกครั้งโดยจะเป็นการผสม Type เข้าไปกับ Cognitive Function ของจุงเช่นว่าถ้าคุณไปเรียน TP นะครับฟังก์ชันของคุณก็จะเป็น NE PI FE SI เป็นการบอกกระบวนการทางความคิดและทางจิตของคุณครับแม้งานวิจัยสายนี้ยังไม่หนาแน่นนะแต่คนใช้งานจริงจำนวนมากบอกว่าค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวเชียวโดยเฉพาะเรื่องการหาความถนัด
เพราะการเจอ type ของเราเหมือนเราเจอสิ่งที่ใช่หรือสิ่งที่ถนัดเลยนะและในยุคใหม่ยังมีทฤษฎีเสริมอีกมากมายนะครับเช่นว่า cognitive function ทั้ง8ตัวเนาะที่ว่าเราจะไม่ได้มีแค่4ตัวที่เป็น cognitive function ครับแต่จะมีถึง8ตัวเลยหรือว่า four sides of the mind ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยคือการที่เราเนี่ยมี4 type ในตัวครับและแต่ละ type เนี่ยก็จะโผล่มาในสถานการณ์ที่แตกต่างกันครับแต่ว่า type หลักเราจะมี type เดียวเนาะแต่สำหรับผมนะครับทฤษฎีหลังๆมาเนี่ยมันยังไม่ค่อยแม่นนะครับ บางครั้งก็คล้ายกับอุปทานหมู่เสียมากกว่าหรืออาจจะเพราะวิธีใช้ของมันเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนก็ได้นะทั้งหมดนี้ครับคือที่มาของ MBTI ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะใครที่มีความคิดเห็นยังไงอยากเสริมอะไรหรืออยากพูดคุยกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้อย่างสุภาพได้เลยครับผม